รายการนี้มีการจัดทำเป็นเสียงบรรยายภาพ Audio Description และคำบรรยายแทนเสียง Closed Caption สำหรับคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยินตราสัญลักษณ์กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดึงมานี่บริษัทบุญมีฤทธิ์มีเดีย1 4 4 2 1 2 3ดินไหม1ซ้ายฮุกตึ้งหัวใจเราเท่ากันที่จุดปล่อยพาราไกลดิ้งผู้เล่นอยู่ในท่านั่งใช้2 มือจับสายบังคับร่มดีมากยกมือนิดเดียวร่มร่อนออกจากจุดสูงสุดบนภูเขาร่มลอยอยู่บนฟ้าพื้นด้านล่างเป็นสวนป่าและทุ่งกว้างตอนที่ลอยอยู่5 นาทีอะเราไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็น5 นาทีเรารู้สึกว่ามันนานกว่านั้นมันเป็น5 นาทีที่มันคงจะแบบว่าเป็นอิสระตัวอักษรชีวิตอิสระในห้องมืดสลัวชายรูปร่างผอมที่ขาลีบเล็กนั่งอยู่บนรถเข็นตอนนี้ก็อายุ42ครับถ้านับจริงๆตั้งแต่เริ่มเดินไม่ได้ก็เกือบ30 ปีครับตัวอักษรเจษดาเทพบันเทิงอายุ42 ปี1นั่งอยู่บนรถเข็นหญิงสูงอายุที่มีผมสีขาวรดน้ำกระถางต้นไม้แรกเกิดคือพี่หนึ่งคลอดก่อนกำหนดตัว1,200น้องต้องอยู่ตู้อบแต่อยู่ตู้อบไม่ได้พี่หนึ่งถีบน้องก็จะบอกขนาดมันแข็งแรงเลยตัวน้องเคยเห็นลูกลิงไหมประทุมเทพบันเทิงแม่แรกเกิดไม่มีอาการอะไรเลยเขาเป็นปกติทุกอย่างคือก็เป็นเด็กที่ล่าเริงนะเขาก็มีความสดชื่นชายสูงอายุนั่งอยู่ในบ้านตอนนั้นก็เริ่มเกือบ2 ขวบนะถือว่าเวลาเขาเดินไปสัก7 8 9เนี่ยเขาจะรู้สึกเดินไม่ได้แล้วเขาจะนั่งเราก็สงสัยว่าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์สิทธิพรเทพบันเทิงแล้วเราก็พาเขาไปตรวจที่ตามโรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพและทั้งที่เชียงใหม่หมอว่าไม่สามารถตรวจพบได้เพียงแต่บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตัวอักษรหมอวินิจฉัยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงปี 2523 ผมได้ทุนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียผมก็เดินทางไปเรียนก่อนให้เขาตามไปพอเขาตามไปพอเราก็พาเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเด็กซึ่งแผนกสุดท้ายเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยเป็นการฉีดสีเข้ากระดูกสันหลังเพื่อจะหาจุดบกพร่องในกระดูกสันหลังมีหรือเปล่าพอฉีดสีไปปั๊บก็ไปพบว่าสีนี่มันไม่สามารถไหลผ่านไปได้จุดหนึ่งตัวนั้นก็เป็นก้อนเนื้อแน่หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคหนึ่งชื่อว่าโรคแอสโตรไซโตมาตัวอักษรแอสโตรไซโตมาเนื้องอกในกระดูกสันหลังหมอเขาเลยแนะนำให้การทำผ่าตัดพอเริ่มเข้าผ่าตัดปั๊บหมอผ่าไปหมอเขาก็ออกมาบอกว่าก้อนเนื้อมันใหญ่มากเขาไม่สามารถจะเอาก้อนเนื้อนี้ออกได้เขากลัวที่จะไปถูกเส้นประสาทเขาก็แนะนำให้ไปฉายแสงตัวอักษรฉายแสงก้อนเนื้อตอนอายุ2 ขวบเราก็ไปฉายแสงประมาณ10 ครั้งทุกครั้งที่ฉายแสงเนี่ยเขาต้องนอนคว่ำห้ามกระดูกกระดิกเลยนะเขาก็ผ่านไปได้ดีแต่เขาก็บอกว่าข้อเสียของการฉายแสงเนี่ยมันจะมีอยู่2 อย่าง1ผมร่วง2กระดูกสันหลังนี่มันจะงอตัวอักษรโรคกระดูกสันหลังคดในห้องพัก1ที่มีหลังคดงอนั่งอยู่บนโซฟามีรถเข็นอยู่ข้างๆภาพถ่ายเด็กชายยิ้มแย้มแจ่มใสช่วงเด็กๆก็เป็นเด็กไฮเปอร์คือจะอยู่กับที่ไม่ค่อยได้จะต้องหาอะไรทำวิ่งเล่นได้แผลกลับบ้านทุกวันนะครับคือวิ่งแล้วก็ล้มวิ่งแล้วก็ล้มแต่ก็ไม่ยอมยังไงก็ขอวิ่งล้มยังไงก็ได้แผลอะไรกลับมาเดี๋ยวค่อยรักษา
าพถ่ายเด็กชายเล่นลูกบอลใหญ่อยู่กับหญิงสาว2 คน พี่เลี้ยงนี่จะวิ่งตามกัน คือเล่นจนมืดอะแล้วมีครั้งหนึ่งพี่เลี้ยงก็ตะโกนหาไม่เจอหาไม่เจอ พี่บอกสังเกตขาเล็กๆเลี้ยวๆวิ่งเล่นน่ะอยู่นั่นกลางสนามนะ จุธามาศอู่เงินภาพถ่ายเด็กชายเล่นน้ำทะเล ถ้าเดินไม่ได้จริงๆเลยมันเป็นช่วงม.ปลายช่วงที่กำลังซ้อมกีฬากลับบ้านมา แล้วช่วงที่แบบว่าข้ามถนน มันเดินอยู่แล้วความรู้สึกคือขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขาขวาแต่พอขาซ้ายไปแล้วขาขวามันไม่ตามมา มันก็เลยล้มตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเราอาจจะซ้อมกีฬามากไปมั้งมันก็เลยเหนื่อย ภาพถ่ายเด็กชายวัยมัธยมศึกษาสวมชุดกีฬา แล้วว่าหนึ่งมันทำไมล้มบ่อยหนูล้มกี่ครั้งแล้วเนี่ยวันหนึ่งล้มกี่ครั้ง2-3 ครั้งก็ไปคุยวันนะหนึ่งผิดปกติแล้วนะขามันอ่อนแรงหรือเปล่า ในห้องพัก 1. ชายรูปร่างผอมที่มีหลังคดงอและขาลีบเล็กนั่งอยู่บนโซฟา มีรถเข็นอยู่ข้างๆตัวอักษรรถเข็นในห้องพักที่อ่างล้างหน้า 1. นั่งอยู่บนรถเข็นเปิดน้ำแปรงฟัน ค่อยๆปรับตัวไปว่าถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะเราก็ต้องหาวิธีอะไรที่เข้ากับตัวเองได้ ใช้ชีวิตแบบเนี้ยให้เข้ากับคนอื่นได้ด้วย 1. นั่งรถเข็นเปิดประตูออกมาจากห้อง 1. ยกตัวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ที่เคาน์เตอร์ข้างตู้เย็นแล้วเปิดถุงอาหาร 1. ใส่ชามอาหารเข้าไปในเครื่องไมโครเวฟ 1. นั่งกินอาหาร 1. นั่งรถเข็นมาที่โซฟา ตอนที่ใช้รถเข็นครั้งแรกบอกเลยว่ารับไม่ได้ มันทำไมกูต้องมาอยู่อะไรในนี้ด้วยวะ ในห้องมืดสลัว 1. นั่งอยู่ข้างรถเข็น คือมันใกล้เคียงมันไม่ใช่ใกล้เคียงอ่ะมันกลายเป็นคนพิการไปแล้วอ่ะมันคือคำนี้มันอยู่ในหัวพอไม่ต้องใช้ปุ๊บผมก็ลุกออกเลยผมจะอารมณ์เหมือนแบบเกลียดมันอ่ะแบบไม่ได้อยากไม่จำเป็นกูไม่อยากใช้มึงหรอกอะไรอย่างเงี้ย 1. ที่ขาลีบเล็กนอนคว่ำอยู่ที่พื้นกลางห้องใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ก็รู้สึกไม่ดีกับมันอ่ะตอนแรกครั้งแรกเลยที่ใช้ 1. หมุนล้อรถเข็นเคลื่อนไปตามทางหน้าห้องพัก พอมันมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางหรือจะต้องแบบย้ายตึกเรียนย้ายที่เรียนอะไรเงี้ยมันก็เอาวะใช้ดูก็ได้วะมันก็คงจะดีกว่าถ้าเราจะต้องเดินช้าๆไปเรียนไม่ทันหรือจะต้องขี่คอเพื่อนพึ่งเพื่อนไปตลอด ภาพถ่าย 1. นั่งรถเข็นอยู่กับกลุ่มเพื่อนนักศึกษา ใช้ไปแรกๆก็เฮ้ยมันก็โอเคนะมันก็ทำให้เราเร็วขึ้นนะเราก็สนุกไปกับมันด้วยอ่ะพอเราไปรับน้องหรือไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็มาเข็นรุ่นพี่ก็มาเข็นก็คือไม่ได้รู้สึกว่าถูกรังเกียจหรือว่าเป็นตัวแปลกแยกอะไรเงี้ย ในเมืองที่มีตึกสูงจำนวนมาก 1. นั่งรถเข็นไปที่ร้านค้าร้านกาแฟและร้านอาหาร เริ่มรู้สึกว่ามันก็จำเป็นกับเราละมันก็ทำให้เราไปไหนได้มันก็ทำให้เราสนุกได้ในชีวิตที่อยู่ในสภาพนี้ 1. นั่งรถเข็นเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ต 1. เลือกซื้อสินค้า 1. ออกจากห้องหมุนล้อรถเข็นเคลื่อนไปตามทางในอาคาร ความพิการมันเหมือนตีกรอบให้ผมอะว่าผมจะต้องอยู่ตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนคนปกติ ถ้าผมคิดอยู่ว่ามันคือพิการอะผมก็จะไม่กล้าทำอะไร แต่ผมบอกว่าผมไม่ใช่คนพิการนะผมก็จะรู้สึกว่าผมกล้าทำอะไรมากขึ้น ตัวอักษรรถยนต์ 1. นั่งรถเข็นมาเปิดประตูรถยนต์ ตัวอักษรปัจจุบัน 1. ทำงานเป็นกราฟิกดีไซน์ฟรีแลนซ์ ตอนที่ทำงานจบมาใหม่ๆผมก็ต้องขับรถไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมก็ต้องพึ่งคนอื่นอีก
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไงก็ไม่รู้ อยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง ตัวอักษรเริ่มหัดขับรถเมื่อ 5 ปีก่อน ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าผมขับรถได้อะผมสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 1 ขึ้นไปนั่งบนรถยนต์ พับรถเข็นวางไว้ที่เบาะ คือ หลัง เขาก็มาคุยนะว่าอาจิมหนึ่งอยากหัดขับรถ บอกทำไมอันตรายนะหนู คือมันก็พูดว่ามันก็เกรงใจ เพราะว่าจิมงานเยอะขึ้น แล้วก็มีเวลาให้น้อย ถึงวัยหนึ่งที่เขาต้องโต ถึงวัยหนึ่งที่เขาอยากอิสระ แล้วขับรถคราวนี้เราจะต้องเอารถไปดัดแปลง แล้วพ่อเขาว่าเฮ้ยไอ้จิ๋มตามใจหลานเกินไปละมั่งบอกนะมันก็ดีนะ มันช่วยตัวเองเดี๋ยวหนูหัดให้เอง ตัวอักษร ดัดแปลงรถเพื่อให้ขับได้ ก็คือใช้รถปกติ ตอนที่ไปทำที่อู่เขาก็ไปต่อเขาเรียกว่าต่อก้านที่เหยียบคันเร่ง แล้วก็แปลงให้มาเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์โดยการใช้เบรกบีบตอนบีบเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นคันเร่ง 1 ขับรถโดยใช้มือบังคับอุปกรณ์เสริมพิเศษ คือผมเป็นคนตัวเล็กวันนั้นก็เลยต้องไปเสริมเบาะมีเบาะเพิ่มมาอีกประมาณครึ่งฟุตเพื่อให้สามารถเห็นระยะหน้าได้ 1 ขับรถไปบนถนนในเมือง กว่าจะเข้ากับตัวเองเข้ากับสภาพตัวเองที่ใช้ได้ก็ประมาณเกือบครึ่งปี 1 จับพวงมาลัยและใช้อุปกรณ์เสริมพิเศษควบคุมรถ ก็เริ่มฝึกเดินหน้าถอยหลังปกติทั่วไปจนกระทั่งพอเริ่มควบคุมได้ในระดับหนึ่งตอนนี้ก็บอกว่าลองออกถนนใหญ่ไหมก็กลัวแต่ว่าแบบเฮ้ยมาถึงนี่แล้วมันต้องเอาแล้วแหละ ตัวอักษรออกถนนใหญ่ครั้งแรก ถนนในเมืองที่มีรถวิ่งผ่านไปมา 1 ขับรถไปบนถนน แล้วก็ลองเร่งเลยเร่งแบบเต็มที่เลยเร่งไปฟืดขึ้นสะพานดับ ตัวอักษร 1 ใช้เวลาฝึกขับรถ 1 ปีเต็ม หลังจากครบ 1 ปีไปสอบทำใบขับขี่ ตอนทำใบขับขี่ก็ค่อนข้างยุ่ง เพราะว่าสมัยนั้นเมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อน มันก็ยังไม่มีใบขับขี่สำหรับคนพิการ ใบอนุญาตขับรถ นายเจษดาเทพบันเทิง คนปกติทั่วไปก็คือจะ1 วันจบ แต่ของผมคือขนส่งก็บอกว่าเฮ้ยมันพิเศษมันไม่สามารถวันเดียวจบได้ ก็ต้องนัดอีก2 วันหนึ่งคือมานั่งฟังอบรมแล้วก็อีกวันสอบปฏิบัติและอีกวันคือสอบให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเราสามารถควบคุมรถได้ 1 ขับรถไปบนถนน รถวิ่งขึ้นทางด่วน รถวิ่งไปบนทางหลวง ผ่านป้าย กรุงเทพชลบุรี พัทยา คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง 1 นั่งรถเข็นมาหยุดที่จุดชมวิวริมทะเล จริงๆเหตุผลของการขับรถคืออยากอิสระอารมณ์ง่ายๆคืออยากหนีออกจากบ้านแล้วกูอยากไปแล้วกูอยากไปเที่ยวของกูบ้างแล้ว 1 นั่งมองทะเล เราได้ไปเห็นอะไรด้วยตัวเอง เราเดินทางมาด้วยตัวเอง เราแก้ไขปัญหาอะไรมาด้วยตัวเอง จนมาถึงจุดเนี้ยมันรู้สึกแบบมันก็ภูมิใจเหมือนกันนะว่าเราทำอะไรมาได้ถึงขนาดนี้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใคร ริมทะเลเงียบสงบ 1 นั่งอยู่บนรถเข็น เกินคาดกว่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากขับรถเพื่อมาแค่เป็นอิสระแค่นั้น บ้านทาวน์เฮาส์2 ชั้นที่มีกระถางต้นไม้จำนวนมาก แม่ขึ้นไปนั่งบนรถยนต์สีดำของหนึ่ง เขาก็มาดูแลแม่เขาดีนะตามโรงพยาบาล แล้วก็โทรศัพท์มาถามประจำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังการเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไปรับฟอกไตอะไรเขาก็ไปรับทุกครั้งถ้าเขาไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะเขาก็ไปรับทุกครั้ง บุรุษพยาบาลเข็นรถเข็นพาแม่ของหนึ่งมาที่รถยนต์สีดำบุรุษพยาบาลเปิดประตูแม่ของหนึ่งขึ้นมานั่งบนรถ เช้าพี่หนึ่งก็จะมารับแม่นะคะก็พาแม่ไปซื้อของแล้วก็พาแม่ไปกินข้าว หนึ่งกับแม่นั่งอยู่ในร้านอาหาร
แม่อยากไปเที่ยวหลวงพ่อโสธรเขาก็พาไปอยากไปเจ้าแม่กวนอิมราชบุรีส่วนมากแม่ชอบไปเขาก็พาไปคืออย่าพูดเป็นข่าวว่าอยากไปไหนเอาละ แสงแดดส่องลอดผ่านกิ่งต้นไม้ใหญ่ แม่มองกล้องอ่ะ หนึ่งถือโทรศัพท์เตรียมถ่ายรูป กล้องนิดนึง หนึ่งถ่ายรูปแม่ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กระรอก2 ตัวอยู่บนต้นไม้ ใช่เราก็คิดไปถึงว่าเขาจะสามารถทำได้นะอย่างเช่นขับรถเนี่ยคิดว่าเขาจะทำได้ ตัวอักษรชอบทำงานจิตอาสา เขาเป็นนักกิจกรรมอาสาเพื่อนฝูงก็ไปกับเขาคนดีนั่ง คนพิการขับบางทีนี่เราโทรถามบอกอยู่ที่ไหนอยู่ต่างจังหวัดคือผมคิดว่าเขาอยากจะแสดงออกว่าเขาก็สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกับคนปกติ คือเขามั่นใจตัวเขาเองนะว่าเขาไม่ใช่คนพิการ ผมก็คิดว่าอะไรที่เขาทำได้นะเขาพอใจที่จะทำก็ไม่ไปขัดเขาอะ ตัวอักษรดำน้ำวิวแชร์สคูบ้าไดวิ่ง ก็เห็นเขาดำน้ำกันนี่ทำได้ด้วยเหรอวะคิดในใจเฮ้ยดำยังไง กลุ่มคนขาพิการฝึกดำน้ำอยู่ในสระ เฮ้ยมันต้องสนุกแน่เลยอ่ะมันได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็เลยลองสมัครดูแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องได้แน่ๆมันต้องมันแน่ๆ หนึ่งสวมหน้ากากและชุดดำน้ำทิ้งตัวลงในทะเลข้างครูฝึก ใต้น้ำหนึ่งกับครูฝึกใช้อุปกรณ์หน้ากากและถังออกซิเจน พอลงไปปุ๊บตอนแรกลงไปครั้งแรกอ่ะคือน้ำทะเลมันเค็มกว่าสระลงไปปุ๊บเข้าหมดเลยทั้งจมูกทั้งปากทั้งตาคือแบบโอ้แสบไปหมดเลยแบบมันไม่สบายตัวเลยอ่ะคือมันแบบเนื่องด้วยอาจจะด้วยกดอากาศอะไรเราไม่ทันแล้วก็ใหม่อะไรด้วย หนึ่งและกลุ่มนักดำน้ำอยู่ใต้ทะเล แต่ก็สนุกคือได้เห็นอะไรใหม่ๆดำอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงทุกคนก็ขึ้นมากันผมรู้สึกวันนั้นเหนื่อยมากแบบใช้พลังเยอะมากเหนื่อยกว่าทุกกิจกรรมที่เคยทำมาหนึ่งสวมหน้ากากมีถังออกซิเจนที่หลังว่ายอยู่ในน้ำลึก ตอนก่อนที่ผมจะมาดำน้ำผมเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ดันมาใช้ร่างกายเปลืองช่วงนั้นพอดีร่างกายมันก็เลยวีคก็เป็นติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็นอนพักยาวนอนโรงพยาบาลไป3 เดือนก็เสี่ยงตายมารอบหนึ่ง บนเรือหนึ่งและกลุ่มนักดำน้ำถ่ายรูปร่วมกัน เวลาทดลองแล้วมันเกิดผิดหวังสมหวังมันก็ต้องมีตลอดแหละครับแต่ว่าเวลาผิดหวังหรือพลาดอะไรเงี้ยก็จะเอากลับมาดูว่ามันพลาดเพราะอะไรหรือว่ามันผิดหวังเพราะอะไรเราจะค่อยๆเอามาปรับให้มันไม่พลาดอีกถ้ามันไม่ได้ทดลองทำมันก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันก็คือไม่ได้เลยก็จบเลยมีช้อยเดียวแต่ถ้าเราลองทำมันก็มี2ช้อยก็คือมีทำได้กับทำไม่ได้ ตัวอักษรพาราไกลดิ้งที่เนินทรายไม่สูงมากนักริมทะเลหนึ่งซ้อมบังคับร่มร่อนลงไปที่ชายหาดช่วงนั้นก็นั่งเล่น Facebook ไปเรื่อยๆนั่งเล่นไปเรื่อยปุ๊บก็เจอพี่ชัยวัฒน์เขาไปบินพาราไกดิ้งเป็นวิวแชร์คนแรกบินโดยไม่มีครูคือบินคนเดียวเลยเป็นคนแรกน่าจะของเอเชียเลยก็ว่าได้ก็เฮ้ยมันทำได้จริงเหรอเนี่ยน่าลองนะเห็นครั้งแรกคือไม่เคยรู้จักพาราไกดิ้งไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนไม่รู้จักมาก่อนที่อยากไปลองโดดเพราะว่ามันรู้สึกแบบมันท้าทายมันเป็นอะไรที่บนนั้นมันคงจะสวยมันคงจะแบบว่าเป็นอิสระมากกว่าดำน้ำที่จะต้องมีเครื่องอะไรไม่รู้ติดตัวเต็มไปหมด ที่
ที่จุดปล่อยพาราไกลดิ้ง 1 นั่งใช้ 2 มือจับสายบังคับร่ม ครูฝึกวิ่งประคองปล่อยร่มของ 1ร่อนออกจากจุดสูงสุดบนภูเขา ร่มลอยอยู่บนฟ้า พื้นด้านล่างเป็นสวนป่าและทุ่งกว้าง ก็แบบค่อยๆลอยไปได้ยินเสียงลมแบบฟิวลมผ่านหูเลยพอเราลอยไปได้สักประมาณนาที2 นาทีอะเราคิดว่าแม่งไกลคนละไม่มีใครได้ยินกูละตะโกนแบบว้า บนฟ้า ร่มของ 1ลอยไปตามลม ทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ รู้สึกอิสระได้อยู่ตัวคนเดียวอะก็เงียบๆลมพัดได้มองไปข้างหน้าไกลๆแบบเป็นก้อนเมฆเป็นท้องฟ้าเป็นอะไรแบบนี่มันอิสระจริงๆนะคือมันแบบอิสระจากข้างล่างจากรถเข็น ร่มของ 1ค่อยๆร่อนลงสู่พื้นดิน ร่มร่อนลงกลางทุ่งหญ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง คลื่นซัดเข้าหาโขดหิน สิ่งที่มันทำให้ไปอยู่ตรงจุดนั้นได้มันน่าจะเกิดจากการไม่ยอมแพ้มากกว่าเราไม่ยอมแล้วก็พยายามทดลองก้าวข้ามขีดจำกัดในที่ตัวเองคิดว่ามันจำกัดเรา 1นั่งอยู่บนรถเข็นที่จุดชมวิวริมทะเล ก็คือพยายามปรับตัวเองเพื่อเข้ากับสังคม คือสังคมปรับเข้ากับเรามันไม่ได้อยู่แล้วเราจะทำยังไงให้เราอยู่ในสังคมนี้ได้อยู่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติซึ่งอาจจะมีสิทธิพิเศษหรือไม่มีเราก็ไม่ร้องขอเราทำได้เท่าที่เราทำ ตัวอักษร ปัจจุบัน1ยังคงทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงจิตอาสาป้ายโครงการปันอาหารให้น้องอิ่มมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม1และสมาชิกกลุ่มจิตอาสาสวมหน้ากากอนามัยแจกอาหารให้เด็กและชาวบ้านตัวอักษรการที่กล้าออกมาทำสิ่งต่างๆไม่ได้ต้องการให้คนอื่นทำตามแต่อยากให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถมีความกล้าที่จะทำได้เหมือนกันขอบคุณเจษฎาเทพบันเทิงและครอบครัวผลิตโดยบริษัทบุญมีฤทธิ์มีเดียจำกัดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์